เห็นเลยพี่น้องเอ้ยปลาดุกสบายดีพี่น้องวันนี้ก็ฝนตกแห้งเนาะพาพี่น้องไปตึกจะดุ้งติดตามเบิ่งเด้อว่าสิได้หรือบ่พี่น้องเอ้ยสาหลงติดตามเบิ่งพี่น้องน่ะลุงสิไปใส่กันอยู่นี่แหละติดตามเบิ่งนวดเท้าเจ้าได้นะเนี่ยไปยังไงพอแล้วโอ้ยจะแยงเลยมาคล้องน้ำมือมาอย่างขอไปตัวจะมือกระทันเดี๋ยวอย่างนั้นนะตู้รับอะไรเห็นเลยพี่น้องเอ้ยยังไงข้างปิดน่ะของปิดให้เส้นไปไหนเอาจุดหักละอันนี้ดูกันได้บ้างโรเตอร์แล้วนี่ยิ้มเลยค้างเลยเลยชอบถ่ายคลิปถ่ายตัวโอ้ยปากไปให้ก็ไฟแล้วปลาน้อยเชื่อเนาะมันมาลงมาหมดแล้วได้แค่กระปูนี่เนี่ยปลาทิวก็เริ่มน้อยลงมันลงแล้วน้ำกันนะลงนั่นวะไม่ลงมาเลยนี่ไม่ได้ซ้ำ
มีแต่ป่าพี่น้องเอ้ยโหมันจอมสิหลงมึงลอยเล่นปลาซิวปลาโนดหรือว่าบ้านพี่น้องเอิ้นปลาโนดบ่ปลาซิวปลาเค็งหลายขนาดพี่น้องมันลอยเล่นมันเกียมสิหลงแล้วนี่ตาอ่อนสอนพี่น้องเอ้ยมาลงมาลายกันเลยครับ อย่าเลยอย่าเลย ตกหน่อยเอ้ยน้ำแห้งแล้วมันยุ่งเลย บาดนี่ ยอดไหมดิมันหยุดถุง มันเหม็นเนี่ยมันอยู่ในหลุมพวกมันเห็นนั่นเลยน่ะ เบิ้งเมจางกองแจ้เอาไปเมื่อดูเข้าไหม ลายน้องเอ้ย อันเด ยิบแย่งอะน้อง มันเลยหายผัว เมื่อยิ้มมาเชื่อกับท่าน เอาไปอีหน้าสลาเลยค่ะ น้อยเลยตัวนั้นสะดุ้งที่ตัวนั้นเนาะ จะลงที่ ห้างในองชาเราไม่ได้ นี่นั่นเลยเด็กเสียค่าแหละน้อย เจอน้อยเอ้าเลยเจอบอกเด็กประเดี๋ยว เมื่อเขาชม เขาชอบท่าน มีเม้นมีได้ได้มันน้อยก็รอหมดเดียวเลย พอดีเอ็ดประชุมกัน มันก็ในมันยุใช่ มึงไม่ได้ใส่เอ็ดทั้งขี้เลยปะน้อยในเสวียนเนาะไปใส่นั่น เอามายัง น้ำไหล เต็มเลย น้ำดีเลยเอาหมูนี่มันเป็นอย่างหนักพันเซ่เซ่ตู่เป็นคนคุยอีกนี่พ่อป้ามากับอะไรเลยมดละหมูเก่า คุณตู้มีเอ็กยังป่าเลย เงี้ยกับมือป่ะชิดาขึ้นห้อง เอาปลาซิวเนาะไม่ได้เอาอันนั้นมาเสือเนาะ แต่ปลาซิวเนาะเอาเด็กพี่น้องได้อยู่การป่าบริไทยพี่น้องเบิ่งแหลมการป่ามันยากมีผู้จับกองพี่น้องเอ้ยได้อยู่พี่น้องเอ้ยปลาดุกปลาคอได้อยู่พี่น้องเอ้ยตึกจะดุ้งพร้อม ตีเข้ามาเนี่ยตีมาก็ได้ สรุปผลงานที่ได้พี่น้องเอ้ยหัวหอเดือดเลย น้ามันควรไปนี่ควรไปนี่ นี่แต่ป่าพี่น้องเอ้ยฝนตกป่าลงหลายๆเติบตอนนี้ก็ปลาทึกโต้งตอนนี้ปลาทึกสะดุ้งกับปลาเอาแหลมยิงเอาพี่น้องเอ้ยยูคุนี่ก็มีอีกปลาแหลมยิงเอาเอ้ยหลายๆอยู่พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย